บทสรุปจาก The Wealth Money Can't Buy ความมั่งคั่งที่เงินหาซื้อไม่ได้ครับในเอพิโซดนี้จะเป็นบทสรุปจากหนังสือเล่มนี้ตามสัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังยังไม่ได้ฟังหนังสือเล่มนี้ในพาร์ทที่แล้วเราแนะนำอย่างยิ่งครับหากท่านต้องการมีความสุขมีความมั่งคั่งสูงสุดในชีวิตหนังสือเล่มนี้จะเป็นคัมภีร์ชั้นยอดครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้ซึ่งด้วยความที่คุณผู้เขียนท่านนี้ครับคุณโรบินชามาได้แบ่งออกมาเป็น8ส่วนผมก็เลยแบ่งออกมาเป็น2พาร์ทละ4ส่วนเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้เดินตามวิถีหรือเฟรมเวิร์กที่ผมได้นำมาถ่ายทอดนะครับในพาร์ทที่2ครับผมจะย้อนกลับไปในพาร์ทแรกก่อนจะมีเรื่องของการเติบโตมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของเพื่อนสนิทหรือความสัมพันธ์ที่มีอิทธิพลกับชีวิตของตัวเราในพาร์ทที่2เราจะมาเริ่มที่สิ่งนี้ครับ Money ครับเงินคืออีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความมั่งคั่งครับแน่นอนว่าถ้าเรามีทุกอย่างหมดเลยแต่เราไม่มีเงินสักบาทเดียวมันก็อาจจะยากนิดนึงอาจจะเรียกว่ามั่งคั่งได้ไม่เต็มปากการมีเงินเป็นเรื่องสำคัญแต่การบริหารเงินให้ดีสำคัญไม่แพ้กันครับคุณผู้ฟังสิ่งที่คุณโรบินชามาบอกก็คือ this is the prosperity as fuel for freedom เงินคือสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดอิสรภาพในชีวิตส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งถ้าคุณใช้เงินเป็นบริหารเงินเป็นแล้วก็มีเงินที่เพียงพอที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของตัวเองคุณก็จะมีอิสรภาพระดับหนึ่งคำถามคือแล้วคุณจะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องนี้อย่างไรบ้างเพราะตอนเด็กๆโรงเรียนอาจจะยังไม่ได้สอนผมจะเอามาถ่ายทอดตามนี้นะครับอย่างแรกเลยในความมั่งคั่งด้านเงิน avoid the Howard Hughes money trap จงระวังตัวอย่างจากคุณโฮวาร์ดฮิลส์ครับในข้อแรกเราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของผู้ชายท่านหนึ่งโฮวาร์ดฮิลส์ครับคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะมีคุ้นชื่อกับคนนี้บ้างคนนี้เขาคือชายผู้ทำเงินได้ถึงปีละ50 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับจากธุรกิจค้าขายอุปกรณ์ช่างที่ครอบครัวของเขาได้สร้างมาเรียกได้ว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งเลยก็ได้ครับแล้วผมมีโอกาสได้อ่านประวัติของผู้ชายท่านนี้ในหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนคุณโฮวาร์ดชิลส์ครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความฝันในการอยากสร้างอากาศยานที่เป็นการพาณิชย์เลยแล้วก็สร้างฮอลลีวูดเกี่ยวกับเรื่องของการบินอยากจะทำหนังนั่นเองเขาบุกเบิกธุรกิจอากาศยานและนวัตกรรมของโรงพยาบาลด้วยรวมไปถึงการสร้างหนังในฮอลลีวูดแต่มันล้มเหลวครับมันล้มเหลวแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้เขาจะล้มขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าล้มบนฟูกเลยเพราะเขายังมีธุรกิจเครื่องมือก่อสร้างหรือธุรกิจเกี่ยวกับช่างคอยให้เงินเป็นแคชฟลูในธุรกิจใหม่ๆของเขาเขาเป็นอภิมหาเศรษฐีที่ว่าในชีวิตนี้เขาไม่มีทางจนแน่ๆถึงแม้เขาจะทำอะไรเสียหายแต่ปัญหาคือเขามีทุกอย่างครับแต่เขาไม่มีอยู่อย่างเดียวความสุขครับคุณโฮเวิร์ดฮิลส์ไม่มีความสุขเลยในชีวประวัติที่เขาได้เล่าออกมาก็คือเขาอยู่ในเพนท์เฮาส์ที่ลาสเวกัสไม่มีครอบครัวโดดเดี่ยวไม่มีมิตรสหายมีเพียงแค่อาจจะเรียกว่าเป็นคนรับใช้คอยปรนเปรอคอยทำความสะอาดบ้านอะไรประมาณนี้มันจึงมีประโยคนึงก็คือ some people are poor all they have is money คนทุกวันนี้เขายังยากจนแต่สิ่งเดียวที่เขามีคือเงินถึงแม้เราจะมีเงินมากขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีความสุขเราก็ไม่กล้าบอกว่าเราเป็นคนมั่งคั่งใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อวันหนึ่งคุณร่ำรวยคุณมีเงินระวังจุดนี้ให้ดีเพราะคุณโฮวาร์ดฮิลส์ในตอนนั้นครับเขาเริ่มติดยาเริ่มติดสุราแล้วก็เริ่มไม่รู้ถึงความหมายในการมีชีวิตอยู่เพราะเขาเหมือนจะมีทุกอย่างแล้วและเขาก็ไม่เคยได้ดื่มด่ำในสิ่งที่ตัวเองมีเลยทุกท่านเชื่อไหมครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองผมมีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ใหญ่ในวงการการบริหารและการทำธุรกิจหลายท่านนะครับมักจะมีคำแนะนำหนึ่งที่ถูกส่งออกมาตลอดเลยแล้วพี่เองเนี่ยไปเจอคนเหล่านั้นภายนอกเขาดูร่ำรวยเขาดูมีชีวิตที่หรูหราแต่ภายในเขารู้สึกว่างเปล่าเขารู้สึกไม่มีความสุขเขากำลังรู้สึกว่าเขาตะเกียกตะกายบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไปเพื่ออะไรพวกเขาไม่มีความสุขเลยดังนั้นคำแนะนำที่สำคัญมากที่ทุกคนควรเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ความร่ำรวยถ้ามีเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้า inner state หรือสภาวะภายในของคุณยังไม่ได้แข็งแรงพอที่จะรองรับความรวยอย่ามองหาความรวยเด็ดขาดเพราะความร่ำรวยนั้นจะกลายเป็นปีศาจร้ายในชีวิตก็ได้ครับ
inner state นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเพราะมันจะมีอิทธิพลกับชีวิตคุณผู้ฟังไปตลอดกาล inner state คือสภาวะภายในหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าเป็นวุฒิภาวะของคนคนหนึ่งจะสังเกตได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีเงินเยอะขึ้นเราจะเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนไปครับเพียงแค่ว่าเงินมันเปรียบเสมือนอำนาจแล้วอำนาจนั้นจะดึงตัวตนจริงๆของเราออกมาแล้วถ้าตัวตนจริงๆของเราไม่เคยฝึกวุฒิภาวะไม่เคยฝึกตัวเองให้รองรับความร่ำรวยที่มันเปรียบเสมือนความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาก่อนคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับเละใช่ไหมครับกลับกลายเป็นว่าความร่ำรวยนั้นทำให้เราหยิ่งพยองทำให้เรามองข้ามการทำงานหนักหรือบางทีทำให้เราเสพสุขสำราญจนเสียคนเคสตัดดี้แบบนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้มาแล้วนับไม่ถ้วนครับดังนั้นนี่คือกฎข้อแรกที่สำคัญมากระวังเป็นเหมือน Howard Schultz เป็นเคสตัดดี้ที่สำคัญนะครับระวังว่าเมื่อคุณมีวุฒิภาวะไม่พอแล้วคุณได้ความร่ำรวยมาระวังจุดนั้นให้ดีข้อที่2นะครับ your vitality serve your financially วุฒิภาวะของท่านจะรองรับนิสัยทางการเงินของท่านเสมอจะยังเชื่อมโยงกับข้อที่แล้วครับแต่ข้อนี้เราจะมาขยายความเพิ่มหากอธิบายง่ายๆนะครับสมมุติวุฒิภาวะคือกล้ามเนื้อชุดหนึ่งซึ่งเป็นกล้ามเนื้อทางใจแล้วเวลาเราจะไปยกของหนักๆถ้าเรามีกล้ามเนื้อไม่พอเราก็จะยกไม่ขึ้นใช่ไหมครับหรือถ้าเราฝืนยกไปเรื่อยๆเราก็จะเจ็บแล้วเราก็จะกลับไปใช้กล้ามเนื้อนั้นได้ยากยิ่งกว่าเดิมเรื่องของวุฒิภาวะทางใจไม่ต่างกันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของเงินครับเมื่อใดก็ตามที่คุณเพิ่มสภาวะภายในของคุณให้พัฒนาขึ้นได้เช่นคุณอาจจะเพิ่มความถ่อมตัวคุณอาจจะไม่เพิ่มไลฟ์สไตล์ที่มันหรูหรามากขึ้นแม้เงินของคุณจะเพิ่มตามพูดเหมือนง่ายครับแต่จริงๆแล้วมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกตกอยู่ในกับดักนี้ครับเวลาเขามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้โบนัสเพิ่มขึ้นถ้าเขาไม่สามารถรักษาความเรียบง่ายในชีวิตของตัวเองไว้ได้เงินที่เขาได้มาด้วยความยากลำบากก็จะหายไปอย่างง่ายดายบางทีเราก็เคยเจอประสบการณ์แบบนี้กับตัวเองใช่ไหมครับนี่คือข้อสำคัญมาก vitality หรือสภาวะภายในจะรับใช้ผลลัพธ์ทางการเงินของคุณเสมอจงระลึกถึงสิ่งนี้ไว้ครับและคำว่า vitality ในที่นี้ไม่ใช่แค่สภาวะภายในนะครับสุขภาพก็รวมอยู่ในนั้นด้วยสุขภาพทางร่างกายจะมีสมการหนึ่งที่คุณโรบินชาร์มาได้เขียนไว้สุขภาพที่ดีเท่ากับคุณมีพลังงานชีวิตที่เพิ่มขึ้นคุณอาจจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นเมื่อคุณรู้สึกสดชื่นมากขึ้น productivity หรือประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆที่สำคัญมันก็เพิ่มสูงขึ้นเมื่อคุณมี productivity สูงขึ้นงานที่คุณทำอยู่คุณก็จะสามารถสร้างคุณค่ากับงานนั้นได้มากขึ้นและเมื่องานที่คุณทำมันมีคุณค่ามากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเงินมันก็มากขึ้นตามนั่นเองเห็นไหมครับ vitality หรือสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ยอดเยี่ยมมันจะไปเชื่อมโยงกับผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นดังนั้นพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าอยากร่ำรวยนะครับสุขภาพกายต้องดีสุขภาพใจต้องแข็งแกร่งแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์ทางการเงินจะตามมาเองบทเรียนข้อที่3 The Multi-Billionaire in the Very Empty Mansion นี่คือเรื่องราวของมหาเศรษฐีพันล้านที่ต้องอยู่ในแมนชั่นอย่างโดดเดี่ยวครับอันนี้เป็นประสบการณ์จริงของคุณโรบินชาร์มานะครับคุณโรบินชาร์มามีโอกาสได้ไปพบกับมหาเศรษฐีท่านหนึ่งในแมนชั่นที่หรูหรามากครับทุกท่านเห็นภาพได้เลยว่าเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในแมนชั่นมันจะต้องเป็นอย่างไรซึ่งสิ่งที่คุณโรบินชาร์มาไปเจอครับเป็นเรื่องที่เหมือนจะตลกร้ายมหาเศรษฐีท่านนั้นเขาได้เล่าให้กับคุณโรบินชาร์มาฟังว่าคุณเห็นไหมว่าผมมีธุรกิจที่เป็นพันล้านผมสามารถสร้างความร่ำรวยได้ขนาดนี้ผมอยู่ในแมนชั่นที่หรูที่สุดในที่แห่งนี้แต่ผมไม่มีคนที่เชื่อใจสักคนเลยในชีวิตผมไม่มีครอบครัวคุณมองไปรอบๆสิมีแค่คนรับใช้แล้วก็พนักงานที่ผมจ้างมาแต่ไม่มีใครเป็นเพื่อนผมสักคนเลยคุณรู้ไหมว่าผมเหงาขนาดไหนนี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีท่านนั้นพูดครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นบทเรียนที่สำคัญอย่างยิ่งครับคุณจะไม่สามารถมีความสุขได้เต็มที่ถ้าคุณมีเงินแต่ขาดซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีดังนั้นหากเปรียบกับชีวิตก็คือเมื่อฝากเงินในธนาคารแห่งความร่ำรวยแล้วอย่าลืมฝากความรู้สึกดีๆกับผู้คนในธนาคารแห่งความสัมพันธ์ด้วยอย่าลืมในสิ่งนี้เพราะมีงานวิจัยมากมายรองรับครับว่าสุดท้ายแล้วความสุขความทุกข์ของมนุษย์
เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์โดยตรงมันมาจากสัญชาตญาณดั้งเดิมของเราที่ว่าเราถูกสร้างมาให้เป็นสัตว์สังคมการถูกแปลกแยกออกจากกลุ่มหมายถึงความตายการอยู่รวมกับกลุ่มหมายถึงความปลอดภัยแล้วก็ความสุขสำราญดังนั้นจิตวิญญาณของเราหรือจิตวิทยาของเราจะเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์เสมออย่าละทิ้งสิ่งนี้ครับเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเจอทางเลือกระหว่างความสัมพันธ์กับผลประโยชน์เลือกความสัมพันธ์ครับเลือกความสัมพันธ์ไว้ก่อนหรือถ้าเป็นไปได้ถ้ามันสามารถเลือกทั้งสองอย่างได้ขอให้เลือกครับแต่อย่าละทิ้งความสัมพันธ์เพื่อผลประโยชน์เด็ดขาดครับนี่คือบทเรียนข้อที่3ผมจะวงเล็บไว้ว่าความสัมพันธ์ในที่นี้คือความสัมพันธ์ที่ดีนะครับข้อที่4 grateful is money printer จงขอบคุณจงดื่มด่ำในสิ่งที่ท่านมีและภายหลังจากนั้นท่านจะได้รับครับความรู้สึกขอบคุณทำให้ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับ The Having คุณผู้ฟังยังจำหนังสือเล่มนี้ได้ไหมครับความลับของความมั่งมีจงขอบคุณเงินทุกบาทที่คุณมีอยู่ในทุกๆครั้งที่คุณใช้จ่ายและในทุกๆครั้งที่คุณได้รับมาไม่สำคัญว่ามันจะปริมาณเท่าไหร่จงขอบคุณเงินที่คุณมีแม้มันจะเป็นเพียงแค่บาทเดียวก็ตามนี่คือคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์จากหนังสือ The Having จะว่าอย่างนั้นเลยก็ได้ครับการขอบคุณสิ่งที่คุณมีมันคือการบอกว่าคุณไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะคุณมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆครับมันคือการ be grateful ครับถ้าเป็นภาษาสากลก็คือ grateful gratitude นี่คือความลับของความมั่งมีในชีวิตครับคุณโรบินชาร์มาเองก็บอกเลยว่าไม่สำคัญว่าคุณจะใช้จ่ายในเรื่องอะไรอย่าลืมขอบคุณเงินที่คุณได้มาเพราะคุณผู้ฟังลองคิดภาพนะครับเงินในโลกนี้มันหมุนเวียนตลอดเวลายกตัวอย่างคุณผู้ฟังไปซื้อกับข้าวที่ตลาดคุณจ่ายเงินให้แม่ค้าแม่ค้าก็เอาเงินไปจ่ายให้กับวัตถุดิบที่เขาไปซื้อมาซื้อราคาส่งเจ้าของห้างก็เอาเงินเหล่านั้นอาจจะไปจ้างซัพพลายเออร์อีกต่อหนึ่งซัพพลายเออร์เหล่านั้นก็เอาเงินของคุณในตอนแรกเลยไปจ้างเกษตรกรหรือจะไปจ้างคนที่คิดค้นวัตถุดิบหรือทำปศุสัตว์ขึ้นมาเงินของคุณที่คุณจ่ายไปมันวนเวียนอยู่ในโลกนี้ตลอดเวลาและมันไปสร้างคุณค่าให้กับคนบางคนหรือสิ่งบางสิ่งเสมอครับมหัศจรรย์ไหมครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณควรขอบคุณเงินที่คุณได้ใช้จ่ายไปและเงินที่คุณได้รับมาเพราะเงินที่คุณได้รับมาก็หมายถึงผลตอบแทนจากการที่คุณลงทุนลงแรงลงเวลาในการสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างหรือให้คุณค่ากับบางสิ่งบางอย่างคุณก็เลยได้ผลตอบแทนนั่นเองนี่คือเรื่องมหัศจรรย์ของกระแสเงินสดที่กำลังหมุนเวียนอยู่ในโลกนี้ครับคุณผู้ฟังข้อที่5 See another's winning is your victory ขอท่านจงชื่นชมชัยชนะของผู้อื่นให้เป็นครับถ้าคุณสามารถเอาชนะความอิจฉาได้ชีวิตนี้คุณจะพบแต่ความสุขสำราญและผู้คนในโลกนี้จะต้อนรับท่านไปทุกคนทุกแห่งสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับในโลกนี้ยังมีคนที่อิจฉาความสำเร็จของผู้อื่นบางครั้งเราก็เป็นเองครับเพราะเราเป็นมนุษย์เราเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถชื่นชมชัยชนะหรือความสำเร็จของผู้อื่นได้นั่นคือช่วงเวลาที่คุณก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวครับนั่นคือความจริงเสมอเวลาเห็นเพื่อนของคุณประสบความสำเร็จยินดีกับเขาลึกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก็อยากได้แบบเขาบ้างแต่ลองเปลี่ยนครับคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสักวันหนึ่งผมจะทำได้แบบคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสักวันหนึ่งผมจะเรียนรู้จากคุณแล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจมากขึ้นคุณรู้สึกชื่นชมเขาคุณมีความสุขมากขึ้นคุณอยากลงมือทำมากขึ้นซึ่งมันดีกว่าการพร่ำบ่นแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าโอ๊ยแกมันโชคดีเดี๋ยวฉันทำเองก็ทำได้วะซึ่งมันดีกว่าแบบนี้แน่ๆครับดังนั้นย้ำอีกครั้งครับจงชื่นชมชัยชนะของผู้อื่นให้เป็นอย่ารังเกียจหรืออิจฉาคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณขอให้ลองเปลี่ยนดูครับชื่นชมเขาเรียนรู้จากเขาผมจะมีคำแนะนำหนึ่งเวลาคุณผู้ฟังอิจฉาใครนะครับทำตามนี้แล้วคุณจะเลิกอิจฉาเลยเข้าหาเขาแล้วก็ไปถามเขาเลยว่ากว่าจะประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้ทำอะไรมาบ้างต้องแลกอะไรมาบ้างและทุกท่านเชื่อไหมครับคำตอบของพวกเขาจะทำให้คุณหายอิจฉาเลยถ้าหากให้ผมยกตัวอย่างนะครับผมจะพูดชื่อผู้ชายท่านนี้บ่อยมากคริสเตียโนโรนัลโดสมมติผมอยากเป็นนักฟุตบอล
ผมอยากเป็นนักฟุตบอลที่เก่งในโลกมากเลยเวลาผมเห็นโรนัลโดเป็นนักฟุตบอลระดับโลกผมอิจฉาเขามากเลยทีนี้ถ้าผมใช้เฟรมเวิร์กที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไปดูซิวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ดูกิจวัตรของเขานะครับสิ่งแรกที่เขาตื่นขึ้นมาเขาออกกำลังกายเขาไปวิ่งก่อนวิ่งเสร็จมางีบเสร็จตื่นมากินข้าวเสร็จไปซ้อมต่อซ้อมเสร็จกลับมากินข้าวเสร็จบางทีเขายังซ้อมฟรีคิกในขณะที่เพื่อนคนอื่นกลับอยู่ถ้าคุณไปดูกิจวัตรของเขาคุณอาจจะกลัวเลยก็ได้ว่าไม่ทำก็ได้เพราะกิจวัตรมันดูโหดมากเลยคุณอาจจะเลิกอิจฉาเขาไปเลยก็ได้หรือแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่เป็นนักธุรกิจคุณเห็นกิจวัตรเขาไหมครับบางคนอาจจะต้องแลกเวลานอนบางคนอาจจะไม่สามารถมีเวลาส่วนตัวได้เลยบางทีเขาไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาอ่านหนังสือด้วยซ้ำคุณพร้อมแลกหรือเปล่าถ้าคุณไปดูกิจวัตรเหล่านั้นคุณจะไม่อิจฉาเขาเลยครับนี่คือทริคที่มันมีค่ามากและคุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องครับเวลาคุณเห็นคนประสบความสำเร็จนี่คือบทเรียนข้อที่5และหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้นะครับข้อที่6 be highly humble leader ท่านจงเป็นผู้นำที่ถ่อมตัวเสมอเมื่อวันหนึ่งคุณผู้ฟังทำงานคุณเก่งขึ้นคุณเริ่มก้าวหน้าคุณเริ่มเติบโตคุณเริ่มได้เป็นผู้นำเริ่มมีผู้ตามจุดนี้จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตครับเพราะคนจำนวนมากในโลกนี้เมื่อเขาเริ่มมีอำนาจในการเป็นผู้นำเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มมี fixed mindset หรือโรค CEO นะครับก็คือไม่ฟังใครแล้วก็ปฏิบัติกับทุกคนด้วยความที่ว่าผมเหนือกว่าคุณต่ำกว่าผมงั้นผมไม่คุยกับคุณประมาณนั้นนะครับอย่าได้หลงไปกับดักนั้นเด็ดขาดคนจำนวนมากหลงไปกับสิ่งนี้ซึ่งผมจะไม่ยอมให้คุณผู้ฟังตกไปในช่องนั้นวิธีก็คือท่านจงเป็นคนที่ถ่อมตัวเสมอแล้วผู้คนจะเชื่อใจท่านคำว่าถ่อมตัวในที่นี้ไม่ใช่การมองว่าเราด้อยกว่าคนอื่นไม่ใช่เลยครับแต่มองว่าเรามีความเคารพในตัวเองส่วนหนึ่งและเราก็ยังเชื่อว่าเรายังพัฒนาจุดอื่นได้อีกและยังมีใครหลายๆคนในโลกนี้ที่เราสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ทุกๆคนที่เราคุยด้วยเขากำลังรู้ในบางสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ตระหนักถึงสิ่งนี้ไว้ครับแล้วเดี๋ยวความถ่อมตัวมันจะเพิ่มมาเองอย่าได้เผลอมองว่าตัวเองเหนือกว่าใครเด็ดขาดเพราะนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่อันตรายมาก Ego is the enemy ครับสิ่งนี้มันทำลายชีวิตคนมานักต่อนักแล้วข้อที่7 greedy not equals happy ความโลภมิได้เท่ากับความสุขท่านจงแยกแยะในสิ่งนี้ให้ชัดเจนสมมุตินะครับถ้าผมไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ผมจะไม่มีความสุขถ้าผมไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีพันล้านผมจะไม่มีความสุขถ้าคิดว่าผมตั้งเป้าหมายแบบนั้นมันจะเวิร์กกับผมไหมครับถ้าในแง่มุมของการมีความพึงพอใจในชีวิตหรือความสุขซึ่งมันเป็นสิ่งจุดสูงสุดที่เราต้องการอยู่แล้วการเดินตามความโลภไม่เคยทำให้ใครมีความสุขเลยครับมันตรงกันข้ามเลยมันเป็นส่วนที่ย้อนแย้งอย่างยิ่งมันทำให้คนคนนั้นมีความทุกข์ระทมใจมากยิ่งกว่าเดิมดังนั้นหากคุณมีเป้าหมายประเภทที่ว่าถ้าคุณไม่ได้สิ่งนี้มาคุณจะไม่ยอมมีความสุขเลยถ้าต่อให้คุณได้มาคุณก็จะไม่มีความสุขอยู่ดีครับมันจะเป็นแบบนั้นเสมอดังนั้นลองดูสิ่งนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภต้องการมากขึ้นทั้งที่จริงๆก็ไม่รู้ว่าต้องการไปทำอะไรระวังจุดนั้นให้ดีเพราะคุณกำลังปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับกระแสลมแห่งความทุกข์โดยไม่รู้ตัวแล้วถ้าคุณไม่มีความสุขคุณจะทำมันไปทำไมจริงไหมครับนี่คือบทเรียนข้อที่7นะครับความโลภไม่ใช่ความสุขจงแยกแยะในสิ่งนี้ข้อที่8 go relational not transactional เมื่อเจอทางเลือกระหว่างความสัมพันธ์กับผลประโยชน์ขอให้ท่านจงเลือกความสัมพันธ์อันนี้จะย้ำกับข้อที่2ที่ผมเคยได้พูดเอาไว้นะครับบางครั้งเมื่อถึงจุดหนึ่งเวลาคุณผู้ฟังเริ่มทำงานมันจะเริ่มมีการประสานทางธุรกิจกันใครที่ไม่ให้ผลประโยชน์อะไรกับคุณจะไม่ร่วมเลยคุณสนใจแค่ว่าคุณจะได้ผลประโยชน์อย่างไรก็ตามสิ่งนั้นจะไม่ทำให้ใครมีความสุขทั้งสิ้นหากให้ผมอธิบายง่ายๆนะครับผมจะนำเฟรมเวิร์กหนึ่งจากหนังสือ The Seven Habits มาให้ Think Win-Win ครับเมื่อใดก็ตามที่ต้องดีลหรือเจรจาต่อรองในเรื่องอะไรก็ตามทำยังไงก็ได้ให้ทั้ง2ฝ่ายได้ผลประโยชน์โลกนี้ไม่ได้เป็น zero sum game ครับที่ประมาณว่าใครชนะอีกคนนึงก็ต้องแพ้ไม่ใช่ครับบางทีเราสามารถชนะด้วยกันได้โลกนี้ไม่ใช่ลานประหาร
แต่เป็นลานชุมนุมครับเราสามารถแบ่งปันเราสามารถถ่ายทอดสิ่งต่างๆให้กันและกันได้การร่วมมือหรือ synergize ไม่ใช่ว่า1 บวก 1เท่ากับ2แต่เป็น1 บวก 1เท่ากับ infinity มันเป็นได้ไม่สิ้นสุดเมื่อคนร่วมมือกันด้วยความเชื่อใจมากกว่าผลประโยชน์ความมหัศจรรย์ของการร่วมมือของมนุษย์จะบังเกิดครับดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อต้องเจรจาต่อรองหรือทำเรื่องที่มันเกี่ยวกับผลประโยชน์หาจุดที่มันวินวินครับทั้งคู่จะต้องได้ผลประโยชน์นั่นเองข้อที่9 to make a million help a million หากคุณต้องการเงินล้านคุณจะต้องแก้ปัญหาให้คนนับล้านสิ่งนี้จะต้องไปคู่กันครับลองสังเกตแบบนี้ดูนะครับธุรกิจหรือผู้นำที่ประสบความสำเร็จเขารวยไหมครับเขาได้เงินมาเยอะมากเขาได้ผลตอบแทนก็คือเราแทบจะจินตนาการไม่ได้เลยแต่สิ่งที่มันเชื่อมโยงก็คือเหตุผลที่เขาได้ผลประโยชน์เยอะขนาดนั้นก็เป็นเพราะเขาช่วยคนไว้เยอะครับเขาแก้ปัญหาให้คนมหาศาลเขาก็เลยได้เงินมหาศาลนั่นเองเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงไม่ควรทำงานเพื่อเงินแต่ควรทำงานเพื่อที่จะปรารถนาในการแก้ปัญหาหรือการสร้างคุณค่าสร้างโอกาสบางอย่างเพราะเมื่อถึงจุดนั้นเงินมันจะตามมาเองสิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งครับคุณผู้ฟังตระหนักสิ่งนี้ให้ดีครับหากคุณอยากรวยคุณต้องช่วยเหลือคนให้เยอะคุณต้องสร้างโอกาสให้คนเยอะๆเข้าไว้ก่อนถึงแม้ในตอนแรกเมื่อคุณแก้ปัญหาให้คนคุณอาจจะยังไม่ได้รวยในตอนนั้นแต่เชื่อเถอะครับโลกจะให้ผลตอบแทนคุณเองโลกไม่เคยทอดทิ้งคนที่ปรารถนาในการช่วยเหลือผู้อื่นครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงเสมอนี่คือส่วนที่1ในเรื่องของ Money นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่หอมปากหอมคอพอสมควรและในส่วนต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่6ที่ผมนำมาจากหนังสือเล่มนี้ Adventure the joy comes from exploring not possessing habit ความสุขในชีวิตมาจากการค้นพบและค้นหาไม่ใช่การอยู่เฉยๆหรืออยู่แต่ในคอมฟอร์ z โซนคำว่า adventure ในภาษาอังกฤษก็คือการผจญภัยนะครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าชีวิตมันคือการเดินทางไหมครับชีวิตคือการผจญภัยชีวิตคือการออกจากกรอบออกไปทำสิ่งใหม่ๆซึ่งมันเป็นความจริงครับคุณจะไม่มีทางพึงพอใจได้เลยถ้าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำคุณจะเสียใจในวันสุดท้ายของชีวิตอย่างยิ่งหากคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ปรารถนาแต่คุณกลับไม่กล้าทำคุณจะเสียใจมากๆและผมจะไม่ยอมให้ทุกท่านเสียใจในเรื่องนั้นนะครับผมจะพาทุกท่านมาสู่ส่วนของ Adventure กันข้อที่1 Release the energy vampire จงหลีกเลี่ยงมนุษย์ดูดพลังใจครับในข้อนี้เราจะมาเริ่มกันที่การผจญภัยด้านความสัมพันธ์ก่อนเพราะหลายครั้งเวลาเราต้องเดินทางในเกมของชีวิตคุณไม่ได้ไปคนเดียวคุณจะต้องเลือกความสัมพันธ์หรือทีมให้ดีก่อนคำแนะนำก็คือใครที่เป็น energy vampire นะครับหรือคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณหดหู่คุณหมดแรงบันดาลใจมันชอบบูลลี่หรือชอบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอพยายามหลีกเลี่ยงที่จะใช้เวลากับคนเหล่านั้นครับเพราะชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่จะมาโดนบั่นทอนแรงบันดาลใจนั่นเองเท่านั้นเลยครับใครที่เป็นมนุษย์ดูดพลังใจของท่านอย่าเสียเวลากับพวกเขาเด็ดขาดเพราะยิ่งคุณเสียเวลากับพวกเขามากขึ้นคุณจะเริ่มไหลไปตามเขาและคุณก็อาจจะเป็นแวมไพร์ที่คอยดูดพลังงานของคนอื่นเหมือนกับที่คุณเคยโดนมาระวังสิ่งนี้ให้ดีครับข้อที่2 slow everything down ขอท่านจงทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงครับให้ช้าลงคำว่า adventure ในที่นี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการ enjoy the journey ก็ได้ดื่มด่ำระหว่างการเดินทางนะครับสิ่งหนึ่งถ้าคุณผู้ฟังลองเริ่มทำคุณจะเห็นผลลัพธ์เลยก็คือทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งทุกอย่างเป็นไปตามพลวัตของมันเป็นไปตามการเวลาของมันยิ่งคุณรีบคุณจะยิ่งหุนหันพลันแล่นยิ่งคุณรีบคุณอาจจะตัดสินใจในสิ่งที่อาจจะเสียใจในภายหลังยิ่งคุณรีบคุณอาจจะมีโอกาสน้อยลงที่จะมีความสุขกับปัจจุบันครับไม่ต้องรีบเลยครับ slow everything down ครับทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงข้อต่อไปครับ go ghost for a year ลองหายไปเป็นระยะเวลาปีหนึ่งดูบ้างคุณผู้ฟังครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าไม่รู้จะพัฒนาตัวเองแบบเอาทะลุขีดจำกัดของตัวเองอย่างไรเริ่มที่สิ่งนี้ครับลองออกไปจากโซเชียลมีเดียไม่ต้องให้ใครมาเจอตัวหายไปสักปีหนึ่งจะไปทำอะไรก็ได้ไปพัฒนาตัวเองไปอยู่กับตัวเองแต่ขออย่างเดียวครับอย่าให้โซเชียลมีเดียเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณปีหนึ่งเลยถ้าคุณทำแบบนั้นได้นะครับ
ผมเดิมพันว่าคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณกลับมาคุณจะไม่เหมือนเดิมเลยอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็น challenge ของฝั่งตะวันตกนะครับหายไปสักปีหนึ่งลองไปอยู่คนเดียวอาจจะปลีกวิเวกบางคนอาจไปอยู่ในป่าก็มีนะครับเมื่อทำแบบนั้นเหตุผลจริงๆคือในทางจิตวิทยาคุณจะได้กลับมาตกผลึกตัวตนของตัวเองมากขึ้นคุณจะได้ทบทวนประสบการณ์ในอดีตมากขึ้นว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรบ้างแล้วทำไมคุณถึงตอบสนองแบบนั้นอะไรทำให้คุณตัดสินใจแล้วมันกลายเป็นผลลัพธ์มาจนถึงปัจจุบันการที่คุณหายไปใน1 ปีนั้นจะทำให้คุณได้กลับมาคิดอะไรแบบนี้ตลอดเวลาครับแล้วมันจะทำให้สิ่งที่จะกลายเป็นอนาคตรู้ว่าคุณต้องการอะไรอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำและอะไรคือสิ่งที่คุณจะไม่มีทางทำนั่นคือสิ่งที่คุณจะรู้ครับจากข้อนี้ Go goes for a yearข้อที่ 4 happiness is an inside job ความสุขคือเกมที่ต้องเล่นภายในหาใช่ภายนอกไม่อาจจะใช้คำดีนิดหนึ่งนะครับแต่เรื่องของความสุขเป็น inner state ครับเป็นเรื่องของสภาวะภายในไม่ใช่เรื่องของภายนอกเลยอันนี้ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก็คือผมมีโอกาสได้ไปคุยกับพี่โอมฮารินนะครับเจ้าของ Life Elixir ผมได้ไปพูดคุยพอหอมปากหอมคอครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือสมมุติถ้าวันนี้คุณมีความสุขกับปัจจุบันได้เลยมันจบแล้วครับมันคือ ultimate success แหละครับเพราะถ้าคุณมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์แต่การที่คุณจะมีความสุขกับปัจจุบันได้ความสุขคือสิ่งที่มหาเศรษฐีบางคนกำลังโหยหาครับและถ้าคุณมีได้จากสภาวะภายในคุณกำลังมีในสิ่งที่มหาเศรษฐีนับร้อยนับพันไม่มีครับดังนั้นเล่นเกมภายในให้ดีครับส่วนเกมเรื่องของการเงินความร่ำรวยผมย้อนกลับไปข้อที่แล้วคุณก็ต้องค่อยๆสร้างไปเช่นกันแต่อย่าลืมว่า inner state มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดนี่คือบทเรียนข้อที่ 4ที่ผมนำมาให้บทเรียนข้อต่อไปครับ live with leader จงกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นข่าวของอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามีอยู่แล้วมันรกมากเลยแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเก็บไว้ทำไมทิ้งครับถ้าใช้คำบ้านเราก็คือ how to ทิ้งนั่นเองทิ้งไปเลยครับอะไรที่มันเมื่อคุณจับแล้วมันไม่สปาร์กอย่างที่คุณคอนโดมาริเอะเขาได้บอกเอาไว้เพราะบางทีทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีความทุกข์เพราะมีน้อยเกินไปตรงกันข้ามครับเรามีเยอะเกินไปเรามีตัวเลือกเยอะเกินไปเรามีทรัพย์สินเยอะเกินไปเรามีเสื้อผ้าเยอะเกินไปแล้วบางทีเราก็ไม่ได้ใส่เรามีรองเท้าเยอะเกินไปเรามีรถเยอะเกินไปก็มีนะครับซึ่งเจ้าการที่มันมีเยอะเกินไปมันทำให้คุณไม่รู้ว่าการตัดสินใจแบบไหนจะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดยิ่งมีตัวเลือกเยอะผลลัพธ์มันจะยิ่งทำให้คุณไม่พอใจครับในภาษาสากลจะเรียกว่า paradox of choice เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์เจอตัวเลือกเยอะถ้าเกิน3ถือว่าเยอะนะครับมนุษย์จะเริ่มไม่พึงพอใจกับการเลือกนั้นเพราะมันเยอะเกินไปนั่นเองดังนั้นการมีชีวิตที่เรียบง่ายการมีตัวเลือกที่พอดีพอเหมาะกับตัวคุณเองเป็นอีกส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขครับเอาละครับคุณผู้ฟังผมจะมาที่เฟสสุดท้ายเป็นเฟสที่7นะครับจริงๆมี8แต่ผมจะนำมา7เพราะมันเป็นส่วนสำคัญที่เชื่อว่าจะผลักดันชีวิตคุณผู้ฟังได้ในส่วนสุดท้ายเรียกกันว่า service ครับการรับใช้จงรับใช้โลกใบนี้เพราะนั่นคือเหตุผลที่เราทุกคนได้กำเนิดมาเท่านั้นเลยครับการรับใช้มาในรูปแบบไหนบ้างที่ผมคิดออกเลยคือการทำงานครับคุณผู้ฟังใช่ไหมครับจริงๆการทำงานมันคือการรับใช้สังคมสร้างคุณค่าสร้างความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้อย่างงานพอดแคสต์ที่ผมทำอยู่ผมก็รับใช้การเติบโตของทุกๆท่านซึ่งถ้าผมไม่ได้มีกรอบความคิดนี้ผมเลิกทำพอดแคสต์ไปนานแล้วครับเพราะนี่แหละครับคือที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้สำคัญว่าคุณทำงานอะไรแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือทัศนคติที่คุณมีต่องานเป็นอย่างไรนั่นแหละครับคือจุดที่สำคัญเราจะมาเริ่มที่ข้อที่1กัน Find a cause that bigger than yourself ขอท่านจงค้นหาปณิธานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวท่านเองสำคัญมากครับสมมุติคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่นะครับเชื่อว่ายังอยู่ในวัยทำงานกันอยู่ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรนะครับผมจะยิงคำถามท่านตามนี้เลยครับเป็นเฟรมเวิร์กที่ผมใช้ข้อที่1เพราะอะไรคุณถึงเลือกที่จะทำงานนี้งานนี้สร้างคุณค่าอะไรให้กับชีวิตคุณบ้างนี่คือข้อที่1นะครับแล้วข้อที่2งานที่คุณกำลังทำอยู่
เหตุผลอะไรที่ผู้คนในโลกนี้จะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทำนี่คือข้อที่2แค่2ข้อนี้ก็ทำให้คุณได้เริ่มกลับมาตกผลึกแล้วว่าคุณทำงานนี้ไปเพื่ออะไรเชื่อเลยครับบางทีงานที่เราก้มหน้าก้มตาทำอยู่ถ้าลองดูดีๆมันมีความหมายบางอย่างอยู่เสมอถ้างานนั้นเป็นงานที่สุจริตนะครับและผมเชื่อว่าทุกท่านทำงานที่สุจริตกันทุกคนงานที่มันสุจริตย่อมมีความหมายที่มันมีคุณค่าต่อสังคมต่อครอบครัวของท่านหรือต่อโลกใบนี้จงหาสิ่งนั้นให้เจอและระลึกสิ่งนั้นในทุกช่วงเวลาที่คุณกำลังทำงานชีวิตที่ไม่มีงานมันน่ากลัวชีวิตที่มีงานและรู้ว่าปณิธานคืออะไรนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดในการมีชีวิตก็ว่าได้ครับคืออิคิไกจะว่าอย่างนั้นก็ได้เลยข้อที่2 Alexander last three wishes lesson คำขอทั้ง3ของอเล็กซานเดอร์ผู้ยิ่งใหญ่อเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับคนในยุคนั้นกล้าบอกเลยว่าเห็นอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นเทพคนหนึ่งเลยนะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นชายผู้มีความทะเยอทะยานต้องการยึดแผ่นดินเปอร์เซียจากแผ่นดินมาซิดอนของเขานำพากองทัพมาซิโดเนียนไปยึดแผ่นดินเปอร์เซียแล้วก็กลายเป็นใหญ่ในจักรวรรดิกรีกในตอนนั้นเขาคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่คุณผู้ฟังครับทุกท่านเชื่อไหมครับในวันสุดท้ายที่ท่านอเล็กซานเดอร์มหาราชจะต้องลาโลกนี้ไปเขาได้บอกกับข้าราชบริพารบางอย่างเขาบอกให้ข้าราชบริพารครับทำตาม3คำขอนี้ของอเล็กซานเดอร์มหาราชข้อที่1เราขอให้ทุกท่านแบกโลงศพของเราให้ประชาชนได้เห็นไปทั่วทุกหนแห่งคำขอที่2ของเราขอให้ท่านทุกคนเอาทรัพย์สมบัติโรยลงถนนระหว่างทางเพื่อแจ้งเตือนให้พวกเขาได้รับรู้ว่าถึงตัวเราจะตายไปก็มิอาจเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวและคำขอที่3จากเราขอให้ท่านเอามือของเราออกจากโลงศพเพื่อให้เห็นว่าในวันที่เราจากโลกนี้ไปเราไปมือเปล่าเราหยิบอะไรติดตัวไปไม่ได้เลยนี่คือ3คำขอของอเล็กซานเดอร์มหาราชในวันที่กำลังจะสิ้นใจนะครับซึ่งมันสะท้อนปรัชญาชีวิตได้ทุกอย่างเลยในวันที่เราจากโลกนี้ไปสิ่งที่เราขวนขวายไล่ล่าหามาบางทีอาจจะด้วยความโลภหรืออาจจะด้วยปณิธานแต่สุดท้ายแล้วในวันที่เราจะไม่อยู่แล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยสิ่งที่จะติดตัวเราไปจริงๆก็คงจะเหลือเพียงแค่จิตวิญญาณของเรากับชื่อเสียงที่เราได้สร้างเอาไว้ให้กับโลกใบนี้คำถามคือแล้วในวันที่คุณจากโลกนี้ไปคุณอยากให้ผู้คนพูดถึงคุณว่าอย่างไรและขอให้พึงระลึกไว้นะครับเราเอาอะไรไปไม่ได้เลยจริงๆครับข้อที่3นะครับ trust the power of not caring จงเชื่อพลังของการไม่แคร์คนอื่นเดี๋ยวข้อนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคำว่าไม่แคร์คนอื่นในที่นี้ก็คือการไม่สนใจคำดูถูกการไม่สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์การไม่สนใจคำว่าร้ายจากผู้อื่นหากคุณมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่คุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่คุณจะเสียความสัมพันธ์ไปเยอะมากเพราะคุณจะโดนดูถูกคุณจะโดนวิพากษ์วิจารณ์คุณจะโดนตั้งคำถามในสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณทำไมจะต้องมาอธิบายอะไรแบบนี้ด้วยเอาเวลาไปลงมือทำไม่ดีกว่าหรอนี่คือเหตุผลครับคุณไม่สามารถเอาเวลาระหว่างทางที่คุณกำลังเดินตามความฝันตัวเองไปโต้เถียงกับผู้อื่นอย่าได้ทำแบบนั้นเด็ดขาดหากคุณต้องการเอาชนะคำโต้แย้งของใครจงจำกฎข้อนี้ให้ดีครับ Win through your actions never through argument จงเอาชนะด้วยผลลัพธ์จากการกระทำไม่ใช่คำพูดเพราะผลลัพธ์ที่คุณได้สร้างมาจากการลงมือทำคือการสื่อสารที่เด็ดขาดที่สุดไม่มีใครเถียงคุณได้ในเรื่องนี้กฎข้อเดียวเลยครับที่สำคัญมากสำหรับเรื่องของการเอาชนะทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ในโลกนี้ข้อที่4 Don't let another bad day ruin your day อย่าปล่อยให้ผู้อื่นเอาขยะมาทิ้งกับท่านข้อนี้ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งเลยทุกคนถ้าเปรียบเสมือนคนที่มองโลกในแง่ลบขอให้มองเขาเป็นรถขยะนะครับคนเหล่านั้นเวลาเขาพบเจอคนในชีวิตประจำวันเขามักจะเอาขยะที่อยู่ในรถของเขาไปโยนใส่คนอื่นคำถามคือถ้าคุณอยากมีความสุขคุณจะจำเป็นต้องไปรับขยะจากพวกเขาหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับอย่าไปรับขยะจากพวกเขาหากใครโยนขยะมาให้คุณ
คุณก็แค่ปล่อยให้มันวางอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิ้มโบกมือทักทายเขาอย่าเผลอไปรับขยะจากใครเด็ดขาดและที่สำคัญอย่าเผลอเป็นรถขยะที่เอาขยะไปให้ผู้อื่นเสียเองเท่านั้นเลยครับเพราะเมื่อคุณเข้าใจในสิ่งนี้บางครั้งบางคนอาจกำลังเขาอาจจะทะเลาะกับที่บ้านมาวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเขาเขาอาจจะถูกตำหนิมาและเขาก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณขุ่นเคืองใจอย่าไปถือสาครับปล่อยให้ขยะมันวางอยู่ตรงนั้นอย่าเก็บกลับบ้านนะครับเพราะมันจะเหม็นมันจะทำให้คุณเครียดมันจะทำให้คุณไม่มีความสุขอย่าเผลอเก็บมันมาครับข้อที่5 See solitude for success symbol จงแสวงหาความสงบสุขให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของท่านความสงบยังจำได้ไหมครับถ้า inner state ของคุณนิ่งคุณสงบคุณมีความสุขกับปัจจุบันได้พอแล้วครับมันคือจุดสูงสุดของคุณแล้วครับเพราะสุดท้ายแล้วเกมความสุขมันเป็นเรื่องของเกมภายในมันไม่ใช่เรื่องของเกมภายนอกเลยเกมภายนอกมันมาแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวคุณก็ได้เพิ่มแต่เกมภายในเมื่อคุณได้มาแล้วคุณจะนิ่งคุณจะสงบคุณจะอยู่ตรงนั้นดังนั้นครับ solitude หรือ tranquility ความสงบความเงียบสงบความนิ่งเฉยจะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการสร้างความสุขในชีวิตของท่านนั่นคือความมั่งคั่งที่เงินซื้อไม่ได้และในที่สุดครับเราก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายของหนังสือ The Wealth Money Can Buy นะครับย้ำอีกครั้งว่าถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับรู้สึกยินดีอย่างยิ่งหากท่านฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าท่านได้เรียนรู้อะไรไปเยอะมากหรือถ้าคุณผู้ฟังต้องการใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งต้องการเรียนรู้บทเรียนตำราความสำเร็จจาก The Library ที่บางบทเรียนผมไม่สามารถเอามาพูดในที่สาธารณะได้นะครับเพราะมันลึกล้ำมากบางศาสตร์มันเป็นศาสตร์มืดด้วยผมแนะนำให้คุณผู้ฟังเรียนรู้ผ่าน Premium Content ของพวกเราครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่ในเว็บไซต์ของ The Library นั่นเองข้อสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ก็คือ Live full so you can die empty จงมีชีวิตให้เต็มที่เพื่อในวันที่ท่านต้องตายท่านจะได้ตายอย่างสุขสำราญตายอย่างสุขใจนั่นเองครับเมื่อคุณใช้ชีวิตเต็มที่แล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องต้องกังวลเลยว่าคุณจะตายเมื่อไหร่จงใช้ชีวิตให้ราวกับว่าคุณจะไม่ยอมตายแล้วต้องรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกเสียดายกับสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้ทำอย่าปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาดในวันที่คุณต้องตายทำยังไงก็ได้ให้คุณจากโลกนี้ไปอย่างสุขใจขอให้คุณเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณต้องการบางอย่างต้องใช้ความกล้าหาญบางอย่างต้องใช้ความเสี่ยงเข้ามาแลกแต่ขอให้ทำนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปนั่นเองนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Wealth Money Can Buy ที่ผมนำมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันและถ้าคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้จากหนังสือ The Wealth Money Can Buy ครบถ้วนนะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ